สบายดีพ่อแม่พี่น้อง Hi everyone I am back I am having my lunch let's take a look what I made today a big plate อันนี้ก็เป็นอาหารเที่ยงของข้าน้อยพ่อแม่พี่น้องมีตำมะขุงเนาะแล้วก็ผักลายแบบเป็นตะกินบ่พ่อแม่พี่น้องน้ำลายเฮยแล้ว So I've been prepping this for the past 30 minutes try to do a video for you guys since I know I've been tied up with other things, but I figure, I haven't made a papaya salad for a while. I mean, video-wise, I do make it often, but not to, record. So, Mama kinพ่อแม่พี่น้องมีอาหารเพียบ อันนี้ก็ตำมะขุงเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็แบบเป็นมูแบบเป็นแบบคือแฮมนะพ่อแม่พี่น้อง มีรสส้มนิดนึงกับเข้มหน่อยสิมาลองกินกับตำมะขุงเป็นจังได๋ and ก็มีเขียดหมู this is pork skin I got some bean sprout มักถั่วงอก some napa cabbage morning glory อันนี้ก็เป็นผักบงเนาะเป็นการผักบงแล้วก็มีพวก celery แล้วก็ข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้องมากินหิวแล้วก็หน่อยตำใส่ประมาณ20หน่วยมักพริกสด I put about 20 fresh chili peppers it's not too spicy we'll see how I turn out at the end มากินพ่อแม่พี่น้องหิวอยากใส่มือกินแต่ยันมือแบบยันไปบ่ายตาหรือแบบเผ็ดนะ I want to use my hand to eat because I've been watching a lot of videos where when they have papaya salad or noodle dish back home they will use their hand to eat but I'm afraid I might get this I might like accidentally touch my eye with my hot hand so I'm gonna use chopstick bitter melon I love to eat bitter melon with papaya saladตำมะขุแค่มักเผ็ด I'm choking on my pepper guys ตำมันบ่เบิ่งคือบ่แดงเนาะเพราะว่าคือหน่อยใส่มักพริกเขียวเพราะว่าบ่มีมักพริกแดงก็เลยแบบว่าบ่มีสีสัน My papaya salad is not colorful because the only thing I have left in the fridge was the green one the green pepper มาขอให้กินก่อนได้พ่อแม่พี่น้องบ่เว้าปานใดโอเคมั้ยจะกินผักไปหลายๆตำคนเดียวเลยเนาะกินคนเดียวพ่อแม่พี่น้อง คันตามกินกับลูกหรือพ่อของลูก
คนกินเผ็ดบ่ได้เนาะขนาดก็เลยต้องจัดยามเพิ่นบ่อยู่เฮือนแซ่บแซ่บเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ10:30อากาศหนาวพ่อแม่พี่น้องกินอย่างครับอย่ามือเผ็ดกินต่อที่แหลกว่าสิตำใส่ตีนไก่เนาะแต่แบบว่าหิวแห้งก็เลยบ่ได้ต้มToo many options on the vegetables. I don't even know which one I want to eat first. Yeah, มันดีดใส่ตาพ่อแม่พี่น้องกินตรงระวังหน่อยหนึ่งครับกินต่อหิวเขียบหมู ที่แรกว่าบ่เผ็ดพ่อแม่พี่น้องก็เริ่มเผ็ดได้เด้อขี้มูกเริ่มไหลแล้ว At first I didn't think it was gonna be that spicy but I'm feeling it right nowครับPapaya salad is the only dish that will allow me to eat a lot of vegetables because I love vegetables, but you know, other dishes that I make, I don't eat much of it. Kim một lại là I've been cleaning since 9 o'clock
At first I was gonna wait till 11 o'clock to fix myself lunch, but I got way too hungry, so I was like, okay, we'll just get it done now.กินกันต่อเพราะว่าท่านได้อิ่มจำน้ำมันเนาะIt's been a while since I made papaya salad. I think at least last time I had it about last month, I believe. Wait, we did have papaya salad at my sister-in-law's Thanksgiving get-together. I had a little bit of it. We had so much food, I didn't stuff myself as much as I wanted to. Yeah, กินแต่ตำมะฮุงเป็นยังไงลองใส่มือหน่อยหนึ่งนะพ่อพี่น้อง แบบเพิ่มรสชาติเข้าไปกระปุกสิหมดเลยเด้เอาต่ออาหารแบบว่าบ่เคยเบื่อแต่มะฮุงเนาะเป็นอาหารหลักของขน่อยเนาะแต่ส่วนร้ายกินคนเดียวเพราะว่าผมมีพริกกินน้ำได้มันเผ็ดขน่อยเป็นคนกินเผ็ดแบบว่าเลเวลแบบว่าเปรียบกับครอบครัวเนาะเพิ่นบอกกินเผ็ดปานใดก็เลยต้องแบบว่าส่วนร้ายตำคนเดียวค่ะนะตำกินคนเดียวคันเฮาสิแบบว่ากินแซ่บๆภาษาไทยเพิ่นเอิ้นมันยังก็มาละมักคมนะพ่อแม่เนาะหน่อยก็ลืมภาษาลาวเพิ่นเอิ้นหยังภาษาลาวบ่แข็งแต่สิแบบว่าพยายามเว้าเนาะเฮาจังแบบว่าฝึกไปในโตหั่นนะตำมะฮุงไก่สิหมดละผักยังหลายหมดเลยพอไหมพี่น้องตำมากันตั้งแต่พอมักเล่นแล้วก็มะเขือแซ่บอีกอย่างหนึ่งเบิ่งเพิ่นกินเนาะเบิ่งวิดีโอเพิ่นกินนะ
กินอาหารลาวนะแบบขึ้นยากส่วนรายขน่อยบ่ได้เฮ็ดอาหารลาวปานใดนะคันบ่แม่นยามพักเพราะว่าลูกเพิ่นก็กินอาหารแบบว่าพวกพาสต้าอาหารไม่กล้าไปหั่นพอของลูกเพิ่นก็เป็นแบบกินอาหารพวก healthy food นะ clean food คนไหนก็ต้องยำธรรมดากับบริสุทธิ์เห็ดกินยังก็กินไปส่วนตัวเองแบบว่าขี้ขาดเนาะเห็ดหลายอย่าง2 อย่างล่ะจะมาเห็ดให้ตัวเองก็โอ้เมื่อยก็เลยกินของดิ้งหน่อยเอาไปอิ่มไปแล้วกันแล้วปัญญามเขาขึ้นจะกินแบบปัญญามขึ้นจะกินละลายนะเขาก็เห็ดขึ้นมือนี้หมดอะไรล่ะ I normally don't fix Lao food in on weekdays. My husband, he eats more like clean food, basically chicken, salmon, and his vegetables. The kids are pasta. Main course is pasta and other stuff like protein. By the time I finish their meal, I'm pretty much tired, so I don't bother to fix myself anything other than just, you know, working off of their dish.คำสุดท้ายพอเป็นพี่น้องเอาสิลากันไปละว่าคงกินกับเมดเลยตามมาหุงกับเมดแล้วนะเวลาก็แบบว่าหอ17 นาทีละมากินน้ำกันฉันมาคงเมดเลยพอเป็นพี่น้องไม่ได้มันก็เลยคำสุดท้ายมาเบิ่งบนเรือเนี่ยเหลือแต่สำเนียงก็กินลายเด้อ This is all I have left, guys. I will call it a day. ลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบใจหลายๆเด้อสิแบบว่าสลักเวลามาเบิ่งกันเนาะ Right, guys. Bye. See you guys next time.